เงินที่มีพอใช้หรือเปล่าอยู่นี่มันเหงาเกินไปอยากกลับไปซบที่ตักอยากกินกับข้าวที่แม่ทำเพื่อชีวิตที่ต้องแบกความหวังมาสู้เพียงลำพังอยากกลับบ้านเรากลับไปหาคนที่รักเราที่สุด